หญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่482หลังอาหารเย็นหวังเจี้ยนรู้สึกว่าพี่เขยของเขาไม่รู้จักพอเขาไม่ปฏิเสธสักคำนี่เป็นนิสัยของคุณชายที่มาจากตระกูลร่ำรวยหรือแต่ลู่ชิงนึกขันพลางคิดว่าชุยจิงกำลังประเมินว่านเจี้ยนเฉิงต่างหากเขาอยากรู้ว่าว่านเจี้ยนเฉิงมีทรัพยากรและร่ำรวยเพียงใดหลุมพรางที่ชุยจิงขุดลอกเขาเอาไว้หวังเจี้ยนกลับยินดีกระโดดลงไปเองคิดเติมเต็มความต้องการอันไม่มีสิ้นสุดเพื่อให้พี่เขยของเขาพอใจหลี่เหลียงในฐานะคนนอกเมื่อได้ยินเช่นนี้เขานึกอิจฉาอยู่ในใจพลางคิดว่าว่านเจี้ยนเฉิงเคยมอบความช่วยเหลือให้ตระกูลหลี่มากมายแต่เมื่อมาเห็นหวังเจี้ยนเอาใจชุยจิงแล้วก็คิดว่าว่านเจี้ยนเฉิงไม่ได้ใจกว้างกับตระกูลหลี่นักเมื่อเทียบกับชุยจิงแต่ตระกูลหลี่ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าตระกูลชุยตระกูลชุยมีกำลังทหารหลายหมื่นนายหลี่เหลียงได้ยินมาว่าตระกูลชุยชุบเลี้ยงนักฆ่าไว้มากมายกระทั่งฉือเล่อก็ไม่อยากเป็นศัตรูกับตระกูลชุยอย่างเปิดเผยเห็นชัดว่ายู่หมิงชวนอยากซื้อใจตระกูลชุยแห่งชิงเหอถือว่าไม่ใช่เรื่องเลวร้ายถ้าพวกเขารบชนะหลิวเหยาได้ว่านเจี้ยนเฉิงจะได้รับความช่วยเหลือจากตระกูลชุยและอีกหลายตระกูลในปิ้งโจวพวกเขาจะเอาชนะฉือเล่อได้ไม่ยากนักถ้าซื้อหมารุ่ยยินดีช่วยฉือเล่อจะพ่ายแพ้อย่างราบคาบหวนคิดถึงราชวงศ์จิ้นทางตอนใต้หลี่เหลียงก็ลอบถอนหายใจเกรงว่าคงไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้อีกหลายวันถัดมาทุกอย่างขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วอย่างเป่าเหวินยกทัพมาถึงเมืองหนานอันนำทหารมารออยู่นอกประตูเมืองเขายังมอบเพชรพลอยให้ยู่หมิงชวนและลู่ชิงบอกว่าขุดพบในภูเขาเมืองโฉฉีเห็นว่าน้ำงามนักก็นำมามอบให้พวกเขามองก้อนหินมากมายไม่ว่าหินโมราหยกพลอยยังไม่ได้ถูกเจียรไนแต่ความจริงแล้วของเหล่านี้มีค่าไม่มากเท่าไหร่นักทว่าลู่ชิงก็รับเอาไว้นี่แสดงว่าภูเขาในเมืองโฉฉียังมีของล้ำค่าอีกมากแต่นางไม่อาจจดจำได้ว่าเมืองโฉฉีมีสินแร่ล้ำค่าชนิดใดว่านเจี้ยนเฉิงยังไม่ได้กำหนดวันเดินทัพเพราะอยากให้หลิวเหยาแปลกใจยิ่งไปกว่านั้นข้าวที่พวกเขาเก็บเกี่ยวมายังไม่ได้ถูกโม่ต่อให้หลายวันต่อจากนี้ไม่มีฝนทหารยังต้องตากข้าวให้แห้งและโม่ให้เป็นแป้งเวลานี้หนานอันหัวหน้าทหารลาดตระเวนของเหยาอี้จงเดินทางมาแจ้งข่าวว่าหลิวเหยายกทัพมาปราบพวกเขาแล้วคราวนี้หลิวเหยาอยากกำราบเหยาอี้จงและยึดด่านต้าซานกวานมาเป็นของตนเองหวังรวบอำนาจในกวนจงทั้งหมดอูเหมยของเหยาอี้จงตั้งอยู่ใกล้กับดินแดนของหลิวเหยาเกินไปแต่เหตุผลที่หลิวเหยาไม่ได้ลุกขึ้นมาจัดการเขาก่อนหน้าก็เพราะหลิวเหยาต้องจัดการปัญหาภายในให้เรียบร้อยก่อนและเมื่อเขายกทหารมากำราบเหยาอี้จงหลิวเหยาจะต้องสูญเสียทหารแต่อีกฝั่งของเขตแดนกวนจงยังมีฉือเล่อซึ่งหลิวเหยามีกำลังทหารน้อยกว่ากองทัพของฉือเล่อหากเหยาอี้จงทำศึกยืดเยื้อเขาจะกลายเป็นหอกทิ่มแทงอยู่ข้างกวนจงไม่ต่างจากดาบจ่ออยู่ใต้ตาของหลิวเหยาถึงเหยาอี้จงเตรียมตัวมานานยู่หมิงชวนเคยมอบอาวุธชั้นดีให้พวกเขาแต่ถ้าหลิวเหยาทุ่มกำลังเพื่อยึดอูเหมยแล้วเกรงว่าเหยาอี้จงก็ไม่อาจต้านทานขอแม่ทัพยู่ส่งกองทัพไปช่วยรบกับหลิวเหยาทันทีขอรับหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนของเหยาอี้จงว่าจากนั้นเขาถูกทหารว่านเจี้ยนเฉิงประคองไปรักษาตัวทหารลาดตระเวนเดินทางมาเมืองหนานอันไม่หลับไม่นอนมา1 วัน 1 คืนเปลี่ยนม้าไปหลายตัวกว่าจะถึงที่นี่เห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนักเกรงว่าเหยาอี้จงจะต้านทานกองทัพของหลิวเหยาได้ไม่นานภายในวันนั้น
ยูหมิงชวนเรียกกำลังทหารว่านเจี้ยนเฉิงจำนวน 50,000 นายและม้าศึกกำลังทหารเมืองโฉฉี 10,000 นายกำลังทหารของเมืองเฉิงจี้ 5,000 นายมุ่งหน้าไปด่านต้าซานกวานลู่ชิงและหวังเจี้ยนมีหน้าที่คุ้มกันเสบียงพวกเขาจะเดินทางไปพร้อมขบวนเสบียงซึ่งจะล่าช้าไปอย่างมากที่สุด1 วันตามหลังทัพหลักของยู่หมิงชวนสำคัญพวกเขาต้องขนย้ายของเหลวที่ระเบิดได้ง่ายต่อให้ขวดแก้วเหล่านั้นมีขนาดเล็กทหารต้องเคลื่อนย้ายอย่างระมัดระวังกระแทกกระทันมากนักอาจทำให้เกิดระเบิดสำหรับอาวุธพิเศษอื่นว่านเจี้ยนเฉิงส่งทหารฝีมือดีที่สุดคอยคุ้มกันไปตลอดทางไม่อาจผ่อนคลายหรือละเลยได้ส่วนลู่ชิงควบม้าอยู่ห่างจากขวดบรรจุของเหลวเหล่านั้นซึ่งจะไม่เป็นอันตรายต่อนางอธิบายให้ยู่หมิงชวนวางใจแต่ยู่หมิงชวนไม่วายกำชับทหารหน่วยเสบียงให้ดูแลเจ้าเมืองลู่ให้ดีในสายตาของพวกเขาเสบียงเหล่านี้ไม่ได้มีความสำคัญเท่าลู่ชิงส่วนชาวบ้านในเมืองหนานอันออกมาส่งทหารว่านเจี้ยนเฉิงเคลื่อนทัพแต่ยังมีทหาร 3,000 นายรั้งอยู่รักษาเมืองหนานอันชาวบ้านครึ่งหนึ่งเดิมเป็นคนที่อยู่ในเมืองหนานอันมานานเมื่อพวกเขาเห็นยู่หมิงชวนมีระเบียบวินัยควบคุมทหารในกองทัพเข้มงวดว่านเจี้ยนเฉิงยังมีฐานะร่ำรวยทหารจ่ายเงินซื้อของจากพวกเขาในราคาสูงพวกเขากลายเป็นมิตรที่ดีของทหารว่านเจี้ยนเฉิงส่วนชาวบ้านไม่ได้แข็งแกร่งเท่าทหารว่านเจี้ยนเฉิงต่อให้เป็นทหารและม้าศึกเดิมของซือหม่าเปาที่ถูกฝึกปรือมานานกว่าครึ่งปีก็ไม่อาจเทียบได้แต่สิ่งที่ชาวบ้านทั้งหลายกังวลคือความแข็งแกร่งของหลิวเหยาถ้าหลิวเหยาชนะความสงบสุขของพวกเขาย่อมมาลายหายไปด้วยมีบางคนกระทั่งเตรียมตัวไว้ถ้าว่านเจี้ยนเฉิงพ่ายแพ้พวกเขาตั้งใจจะอพยพผ่านเทือกเขาฉีเหลียนจากเมืองเปาหานไปยังเมืองว่านเจี้ยนเฉิงในตำนานเพื่อหลบภัยลู่ชิงย่อมรู้ความคิดของชาวบ้านเหล่านั้นนางไม่พูดเพราะถือเป็นเรื่องปกติที่ชาวบ้านคิดได้เช่นนี้เมื่อหลายปีก่อนชาวบ้านมากมายอพยพไปเหลียงโจวไม่ใช่ว่าพวกเขามีเหตุผลเดียวกันทว่าคราวนี้คนในหลงซีคิดอพยพไปว่านเจี้ยนเฉิงแทนที่จะไปเหลียงโจวซึ่งถือเป็นความคิดที่ดีอย่างน้อยว่านเจี้ยนเฉิงก็เหมาะจะให้พวกเขาอาศัยและตั้งรกรากอยู่ที่นั่นสงบกว่าเหลียงโจวนักหลังกองทัพของยู่หมิงชวนออกเดินทางกองทัพของเหลียงโจวก็เคลื่อนทัพตามไปไม่ห่างจากหน่วยเสบียงของลู่ชิงแม่ทัพเมืองเหลียงโจวมีนามว่าหานผูในวัย30 กว่าเขามีหนวดเคราเล็กน้อยท่วงท่าองอาจและเป็นมิตรเมื่อกองทัพของทั้งสองฝ่ายพบกันหานผูเข้ามาคำนับลู่ชิงด้วยตนเองถามว่าต้องการให้เขานำทัพคุ้มกันไปหรือไม่ลู่ชิงบอกให้หานผูล่วงหน้าไปก่อนทหารหน่วยเสบียงของนางมีทหารฝีมือกล้ามากมายคุ้มกันแล้วหานผูจึงนำทัพล่วงหน้าไปอย่างรวดเร็วด้านหลังหานผูลู่ชิงเห็นบุรุษคนหนึ่งหน้าตาคุ้นนักบุรุษผู้นั้นจ้องมองลู่ชิงอยู่นานหลังเห็นนางจ้องมองมาเขาก็รีบควบม้าหนีไปลู่ชิงสงสัยนางถามทหารลาดตระเวนข้างกายว่าคนผู้นั้นเป็นใครทำไมบุรุษหนุ่มเห็นนางแล้วจึงหวาดกลัวราวหนูเห็นแมวทหารลาดตระเวนผู้นั้นนามหลิวโหยวฉายเป็นคนของจูเฟยมาจากเหอตงพร้อมกับยู่หมิงชวนลู่ชิงเห็นเขาเผยยิ้มบอกว่าเจ้าเหมิงลู่ท่านคงจำเขาไม่ได้แล้วเขามีนามว่ากวนเหมิงเคยประจำการในตวนหงเมื่อหลายปีก่อนเวลานั้นเป็นเขาที่คุกเข่าร้องไห้เพราะหวาดกลัวไฟสวรรค์ลู่ชิงได้ยินเช่นนี้นางอดหัวเราะไม่ได้ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมบุรุษผู้นั้นถึงตื่นกลัวเมื่อเห็นนางคิดว่าต่อมาเขาคงรู้ว่าเป็นฝีมือของทหารว่านเจี้ยนเฉิงและรู้ว่าเป็นนางที่สร้างไฟสวรรค์ขึ้นมาเวลานั้นนางช่วยชีวิตโปจีไทเอาไว้และต่อมาก็ได้พบเลยอิน
จากนั้นอีกหลายเดือนนางก็พบหวินลั่วผู้คุ้มกันของนางย่อมไม่รู้ที่มาของเรื่องขำขันนี้นางเล่าให้ผู้คุ้มกันของนางฟังพวกเขาจึงได้รู้ว่ายู่หมิงชัวและทหารคนสนิทต้องลำบากไม่น้อยทหารชายแดนแทบไม่มีเสบียงจะเลี้ยงทหารถ้าไม่ได้ลู่ชิงช่วยไว้เกรงว่าทหารชายแดนอู่เหมินคงอดตายแล้วหญิงไม้ของท่านแม่ทัพตอนที่483แต่หัวจริงคนสำคัญที่จุดไฟสวรรค์ในตอนนั้นไม่ได้อยู่ข้างกายลู่ชิงแล้วนางส่งเขาไปติดตามยู่หมิงชวนตอนนี้กองทัพหลักมุ่งหน้าไปยังด่านต้าซานกวานถ้าระหว่างทางไม่มีปัญหาป่านนี้ทัพหลักน่าจะไปถึงแล้ววรยุทธ์ของหัวจริงไม่ดีเท่าเลยอินหรือหวินลั่วและฝีมือของลู่ชิงเองก็เทียบเท่ายอดฝีมือทั่วไปได้แล้วบางทีฝีมือของหัวจริงอาจเป็นประโยชน์มากกว่าในสนามรบหน่วยเสบียงของลู่ชิงเดินทัพรวดเร็วแต่เสบียงและอาวุธของพวกเขาก็สำคัญไม่น้อยจึงอาจพูดได้ว่าทหารและม้าจะต้องเดินด้วยเสบียงซึ่งขาดไม่ได้ทหารจำนวน 50,000 นายมีขนมดอกทองและน้ำติดตัวไว้ใช้กินดื่มได้เพียง 3-4 วันทุกคนมียาสมุนไพรใช้บรรเทาปวดเมื่อยและว่านลูกไก่ทองเพื่อห้ามเลือดทหารหน่วยเสบียงบางส่วนติดตามกองทัพหลักไปพวกเขานั่งไปบนหลังม้าที่ต้องบรรทุกของหนักทหารเหล่านั้นต้องรับผิดชอบกระโจมผ้าห่มและของใช้อื่นๆจึงต้องเดินรั้งท้ายขบวนของกองทัพหลักเย่ชิวติดตามลู่ชิงมาด้วยนางไม่ต้องรั้งอยู่ดูแลฟังจีหมิงในเมืองหนานอันตอนนี้เขาอาการดีขึ้นแต่อ่อนเพลียเล็กน้อยเย่ชิวทิ้งขวดยาไว้ให้เขามากมายใช้ได้นานถึง3 เดือนแต่ละห่อถูกเขียนทิ้งไว้บอกเวลากินที่แน่นอนถึงฟังจีหมิงไม่ยินยอมแต่เย่ชิวตัดสินใจร่วมเดินทางไปกับลู่ชิงนางกำชับให้ฟังจีหมิงทานยาที่นางเตรียมเอาไว้ให้ครบถ้านางมารู้ตอนหลังว่าเขายังไม่หายดีกว่านางจะกลับมาเขาอาจไม่มีชีวิตรอดมารอพบนางแล้วฟังจีหมิงไม่มีทางเลือกอื่นจึงปล่อยให้เย่ชิวติดตามกองทัพไปทำศึกเขาจึงต้องต้มยาด้วยตนเองหลังฤดูใบไม้ผลิฤดูเก็บเกี่ยวธัญพืชผ่านพ้นไปกัวต้าเหลียงในอำเภอเมืองหนานอันเตรียมการปลูกข้าวสาลีในฤดูหนาวตามความคิดของผู้เชี่ยวชาญที่มาจากว่านเจี้ยนเฉิงพวกเขารู้วิธีปลูกและดูแลพืชพันธุ์ในสภาพอากาศหนาวเหน็บเดิมชาวบ้านคิดจะอพยพหนีภัยสงครามไปเมืองว่านเจี้ยนเฉิงแต่เมื่อพวกเขาได้ยินข่าวนี้ก็นึกลังเลขึ้นมาเห็นทหารเมืองหนานอันเริ่มลงมือปรับปรุงหน้าดินข้าวสาลีที่เพาะปลูกในฤดูหนาวจะมีทหารคอยเฝ้าพวกเขาดูแลและเก็บเกี่ยวซึ่งไม่รวมไร่สวนของชาวนาทั่วไปอย่างมากทหารเหล่านั้นจะแนะนำชาวบ้านว่าถ้าพวกเขาลงมือปลูกก่อนฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงพวกเขาจะเก็บเกี่ยวได้ในฤดูร้อนปีนี้และค่อยลงมือเพาะปลูกข้าวหมุนเวียนและจะเก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งต่อไปได้ในฤดูใบไม้ร่วงหรือในอีกความหมายหนึ่งคือชาวบ้านเก็บเกี่ยวได้ปีละ2 ครั้งซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการดำรงชีวิตแล้วพวกเขาจะอพยพหนีหรืออยู่ในเมืองนานอันต่อสุดท้ายแล้วเมื่อทหารเริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์พวกเขาโรยฟอสเฟตเพื่อเร่งการเจริญเติบโตปีนี้จะต้องได้ผลผลิตมากกว่าปีที่แล้วชาวบ้านจึงเกิดความลังเลอีกแล้วทหารว่านเจี้ยนเฉิงจะล้มหลิวเหยาได้หรือไม่ชาวบ้านขบคิดมีบางคนตัดสินใจเดิมพันชักชวนกันไปปรับหน้าดินได้ยินมาว่าพวกเขาจะต้องหว่านไถก่อนหิมะตกมิเช่นนั้นข้าวสาลีจะเติบโตได้ไม่ดีนักชาวบ้านที่เก็บสัมภาระแล้วก็นึกลังเลหรือพวกเขาหว่านไถก่อนดีหรือไม่ถึงมีความเป็นไปได้น้อยแต่ไม่สายที่จะลงมือใน3 วันนี้ชาวนาชาวไร่ต่างร่วมมือร่วมใจใช้วิธีปลูกข้าวที่ลู่ชิงสอนพวกเขา
เวลาเดียวกันหน่วยเสบียงของลู่ชิงก็เดินทางเข้าใกล้ด่านต้าซานกวานมีทหารลาดตระเวนควบม้ามารายงานว่าเหยาอี้จงสูญเสียทหารและม้าศึกนับพันเมื่อยู่หมิงชวนนำทหารล่วงเข้าไปกองทัพทั้งสองฝ่ายก็ปะทะกันยู่หมิงชวนนำทหารออกศึกด้วยตนเองความแข็งแกร่งระหว่างเหยาอี้จงและยู่หมิงชวนแตกต่างทว่ากลยุทธ์การศึกของหลิวเหยาไม่เลวเลยทหารของหลิวเหยาล่าถอยไปทางตะวันออกของอู่เหมยแล้วมีเพียงประตูเมืองสูงใหญ่ขวางกั้นระหว่างสองกองทัพครั้งนี้หลิวเหยาไม่ได้นำทัพบุกอู่เหมยด้วยตนเองเขาส่งหูเหยียนฉือแม่ทัพที่เดิมประจำอยู่ที่ด่านจินซั่วมานำกำลังทหารอยู่ที่นี่หูเหยียนฉือเป็นแม่ทัพที่ซื่อสัตย์ภักดีต่อหลิวเหยามากที่สุดถึงเขาเหี้ยมโหดแต่เขาก็ภักดีไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้นครานี้ถือว่าหลิวเหยามอบหน้าที่อันยิ่งใหญ่ให้เขาแล้วไม่นานทหารลาดตระเวนนำข่าวสำคัญมารายงานอีกข่าวหลิวคุณอดีตเจ้าผู้ครองเมืองปิ้งโจวเขาเคยต่อรองเจรจากับชนเผ่าถั่วป้าเซียนเปยซึ่งอยู่ทางตอนเหนือเมื่อ6 เดือนก่อนตอนนั้นสถานการณ์ภายในของถั่วป้าเซียนเปยไม่ต่างจากเมืองโฉฉีหลิวคุณใช้เวลานานกว่า6 เดือนช่วยพวกเรารบชนะแต่มีข้อแลกเปลี่ยนคือถั่วป้าเซียนเปยจะต้องมาช่วยกองทัพเมืองปิ้งโจวรับมือกองทัพหลิวเหยาที่ด่านจินซั่วแต่คราวนี้หลิวเหยาส่งหูเหยียนฉือไปรบที่อู่เหมยด่านจินซั่วทางด้านเหนือจึงถือว่าสุ่มเสี่ยงอันตรายตระกูลใหญ่ในเมืองปิ้งโจวจึงถือโอกาสรวบรวมทหารได้ถึง 30,000 คนรวมกับทหารของหลิวคุณ 3,000 คนเป็นชนเผ่าต้วนแห่งเซียนเปยต้วนเหวินยางและต้วนผีตี้ซึ่งมีทหารม้าถึง 20,000 นายกับทหารม้าของชนเผ่าถั่วป้าเซียนเปย 20,000 นายพวกเขายกกำลังมาทำศึกในช่วงเวลาที่กองทัพของยู่หมิงชวนบุกมาถึงคิดว่าเรื่องนี้หลิวเหยาเองก็ไม่ได้คาดคิดว่าฝ่ายเมืองปิ้งโจวจะรวบรวมพันธมิตรมาได้มากมายทหารชาวซียงหนูที่หลิวเหยารวบรวมไว้ในกวนจงมีไม่ถึง 200,000 นายมาตอนนี้พวกเขาทั้งสองฝ่ายถือว่ามีกำลังทหารสูสีทั้ง4 ด่านที่เป็นทางเข้าออกของดินแดนกวนจงยกเว้นด่านต้าซานกวานอยู่ในมือของหลิวเหยาก่อนหน้าตอนนี้ขอเพียงหลิวเหยาจัดการเหยาอี้จงได้ยึดด่านต้าซานกวานมาเป็นของตนเองจะถือว่าหลิวเหยายึดครองดินแดนกวนจงเอาไว้ในมือได้อย่างเบ็ดเสร็จแต่ไม่คิดว่ากองทัพของเหยาอี้จงที่แทบจะไม่อาจรับมือได้แล้วกลับมีกองทัพของยู่หมิงชวนเข้ามาช่วยไว้ทันพลิกสถานการณ์การศึกกลับมาตอนหน่วยเสบียงของลู่ชิงเดินทางเข้าใกล้ด่านต้าซานกวานทหารชาวเฉียงของเหยาอี้จงและทหารของยู่หมิงชวนก็ปะทะกับทหารของหูเหยียนฉือหลายครั้งอาวุธชั้นดีของว่านเจี้ยนเฉิงมีลู่ชิงอารักขามายังไปไม่ถึงทับหน้าหากพวกเขาสู้รบกันว่านเจี้ยนเฉิงยังมีอาวุธอื่นไว้รับมือทหารของหลิวเหยาทหาร 50,000 นายของยู่หมิงชวนต้องปะทะกับทหารที่แข็งแกร่งของหลิวเหยาจะต้องบาดเจ็บไม่น้อยแต่เมื่อเทียบกับทหารของเหยาอี้จงถือว่าทหารของว่านเจี้ยนเฉิงเสียหายไม่มากกองทัพของหูเหยียนฉือกลับต้านทานไม่ไหวถอยทัพออกไปตั้งหลักอยู่ทางตะวันออกของอู่เหมยยู่หมิงชวนไม่ได้ไล่ตามทัพของหูเหยียนฉือเข้าไปในกวนจงเขาไม่อยากเสียทหารและม้าศึกของตนเองมากนักมิเช่นนั้นต่อให้พวกเขาชนะหลิวเหยาแต่ว่านเจี้ยนเฉิงจะถูกฉือเลิกกวาดล้างดังนั้นยู่หมิงชวนจึงทำศึกแบบถ่วงเวลาเพื่อรอลู่ชิงแต่เขาหารู้ไม่ว่าเมื่อหน่วยเสบียงเข้าใกล้ด่านต้าซานกวานก็พบกลุ่มนักฆ่าที่มีฝีมือสูงส่งลู่ชิงเห็นหัวหน้านักฆ่าเท่านั้นนางก็จดจำเขาได้ครั้งนี้ลู่ชิงไม่ได้ปล่อยให้ใครลงมือแทนนางกวัดแกว่งดาบเยี่ยนหลิงเข้าสู้กับอินซิ่วพลางคิดว่าคราก่อนนางเสียท่าตกอยู่ในกำมือของเขาถูกมัดไว้ตลอดหลายคืน
หญ้าแห้งทิ่มแทงให้นางคันไปทั้งตัว ต่อมานางก็ถูกเขาเฆี่ยนตีจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ถ้าหวินลั่วเข้ามาช่วยนางไม่ทัน นางอาจถูกบุรุษถึง10 คนรุมข่มขืนแล้ว ครั้งที่แล้วอินซิ่วลักพาตัวลู่ชิงไปอย่างง่ายดายจึงไม่ได้เห็นฝีมือของลู่ชิงอยู่ในสายตา เขาคิดว่าสตรีที่ถูกเขาเฆี่ยนทรมานนางรอดมาได้เกรงว่าคงไม่ได้แข็งแกร่งนักอินซิ่วเห็นนางกวัดแกว่งดาบเข้ามาหาเขาคนเดียวก็คิดว่านางสิ้นคิดแล้วไม่กลัวตายลู่ชิงปล่อยให้อินซิ่วเข้าใจเช่นนั้นฝีมือของอินซิ่วดูประหลาดและพลิกแพลงไม่อาจคาดเดาคราวนี้เขาเห็นฝีเท้าของลู่ชิงควงดาบคู่ฟาดฟันรุกแล้วถอยแล้วรุกเขาไม่อาจคาดเดากระบวนท่าของนางได้มีดาบคมปราบพุ่งเข้าไปหาจุดสำคัญของเขาอินซิ่วจึงพลาดพลั้งเขาอดหวาดหวั่นไม่ได้สงสัยว่าลู่ชิงฟื้นฟูร่างกายได้รวดเร็วนักยิ่งประหลาดใจว่าฝีมือของนางก้าวหน้ากว่าแต่ก่อนครั้งที่แล้วเขาเห็นฝีมือของนางถึงจะเหี้ยมโหดแต่ก็ยังมีช่องโหว่อินซิ่วครั้งที่แล้วเจ้าปล่อยให้ข้าคันไปทั้งตัวคราวนี้เจ้าก็ลองลิ้มรสดูบ้างลู่ชิงยิ้มเปลี่ยนวิธีดาบพุ่งเข้าหาแขนของเขาอินซิ่วพลันรู้สึกตัวเขาถอยหลบทันทีหญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่484เวลานั้นอินซิ่วพลิ้วกายหลบหนีแต่เลยอินยืนอยู่ข้างหลังรอจังหวะหากอินซิ่วคิดหลบหนีมีดบินเล็กพุ่งสกัดอินซิ่วไว้เขาถูกฟันเข้าที่หัวไหล่ทันทีอินซิ่วหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดแต่เขาหาได้ใส่ใจยอดฝีมือหลายคนมาล้อมเขาเอาไว้นักฆ่าฝีมือดีที่เขานำมาด้วยสิ้นใจนอนตายเกลื่อนกลาดคิดว่าเขาประเมินกำลังของทหารหน่วยเสบียงของว่านเจี้ยนเฉิงผิดไปอินซิ่วไม่รู้ว่าทหารหน่วยเสบียง300 นายที่คุ้มกันขบวนเกวียนมานั้นไม่ใช่ทหารจากหน่วยเสบียงสักคนพวกเขาคือทหารคนสนิทข้างกายยู่หมิงชวนผ่านร้อนผ่านหนาวร่วมกับยู่หมิงชวนในสนามรบมานับครั้งไม่ถ้วนพวกเขายังเป็นทหารที่ติดตามลู่ชิงและยู่หมิงชวนปีนเขาขึ้นไปตามจับหลันจ้านด้วยเพราะสิ่งที่ลู่ชิงคุ้มกันมานั้นคืออาวุธสำคัญที่จะเอาชนะการศึกครั้งนี้สำคัญยิ่งกว่าทัพหน้าที่ยู่หมิงชวนนำไปร่วมทำศึกเสียอีกดังนั้นฝ่ายของลู่ชิงจึงมีทหารเพียงไม่กี่คนที่ล้มตายจากการลอบสังหารครั้งนี้เห็นว่าไม่อาจหลบหนีไปได้อินซิ่วก็หยิบอาวุธลับซัดไปหาลู่ชิงลู่ชิงยืนนิ่งแววตายังแฝงยิ้มเย้ยหยันเฝ้ามองอาวุธลับของอินซิ่วถูกผ้าไหมสีแดงของบิลลั่วตวัดเก็บไปคนเหล่านี้ฝึกฝนมานานไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามใช้อาวุธชนิดใดหรือกลุ่มนักฆ่าประสานกำลังกันแข่งขันแค่ไหนลู่ชิงเตรียมตัวมาก่อนหากนางตกอยู่ในสถานการณ์ถูกลอบทำร้ายฝ่ายเดียวผู้คุ้มกันของนางมีวิธีรับมือพวกเขาฝึกฝนและคุ้นเคยเป็นอย่างดีแล้วอินซิ่วปล่อยอาวุธลับอีกครั้งผ้าไหมสีแดงตวัดมาอีกคราหนึ่งอินซิ่วพันเจ็บแปลบที่เท้ากำลังมหาศาลกระตุกให้เขาเสียการทรงตัวอาวุธลับที่ปล่อยออกมาจึงเปลี่ยนทิศทางถูกดาบเยี่ยหลิงปัดทิ้งไปส่วนอินซิ่วถูกทหารว่านเจี้ยนเฉิงจับเอาไว้ถูกมัดมือด้วยเชือกยาวเขาจึงไม่อาจซัดอาวุธลับออกมาได้อีกบุรุษร่างสูงถูกลากไปบนพื้นเมื่ออินซิ่วเงยหน้าเขาเห็นใบหน้าของบุรุษผิวสีคล้ำสลับสีแดงมองมาที่เขาด้วยสีหน้าขึงขังตาฉายแววขยะแขยงคล้ายอินซิ่วเป็นเนื้อร้ายที่งอกออกมาหลินเซียวนั่นเองหลินเซียวก่อเรื่องในเมืองฉางอันไม่น้อยแต่นักฆ่าของหลิวเหยาไม่เคยเห็นหน้าหลินเซียวมาก่อนพวกเขาเคยเห็นแต่แผ่นหลังของหลินเซียวทุกครั้งที่พวกเขาไล่ตามหลินเซียวก็ไม่เคยได้ตัวกลับมาดังนั้นอินซิ่วจึงไม่รู้จักหลินเซียวเขาคาดไม่ถึงว่ายู่หมิงชวนมียอดฝีมืออยู่ข้างกายไม่น้อยเลย
แต่พวกเขาไม่ได้ให้เวลาอินซิ่วคิดมากนักเขาถูกตบหน้าครั้งเดียวก็สลบเหมือดตื่นขึ้นมาอีกครั้งอินซิ่วไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือถูกปลุกให้ตื่นแต่เขาตื่นเพราะได้กลิ่นหอมลู่ชิงนำขวดกระเบื้องเคลือบข้างในบรรจุน้ำยาฆ่าเชื้อที่กลั่นมาจากเหล้าปากขวดจ่ออยู่ที่ปลายจมูกของอินซิ่วให้เขาสูดดมเข้าไปจนเขารู้สึกตัวตื่นหวนคิดให้ดีอินซิ่วจึงได้รู้ว่าเขาถูกจับตัวมาและสลบไปเพียงครึ่งชั่วยามลู่ชิงอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรันจ้านหลังเขาได้รับพิษเข้าไปมาตอนนี้นางพร้อมจะทดลองกับหมูตัวใหม่ไม่อยากปล่อยโอกาสไปง่ายๆนางสั่งเลยอินกรีดบนร่างของอินซิ่วสักหลายแผลให้ยาพิษค่อยๆซึมเข้าไปในเนื้อเมื่อหวนคิดถึงวันที่นางถูกอินซิ่วทรมานก็คิดว่านางทรมานเขาเบาไปหรือไม่อินซิ่วได้กลิ่นเหล้าก็ตื่นขึ้นมาทันทีเขาคันไปทั่วตัวนึกอยากยกมือขึ้นเกาแต่น่าแปลกเมื่อเขาสูดกลิ่นเหล้าเข้าไปอาการคันบรรเทาแต่เมื่อกลิ่นเหล้าห่างจากจมูกเขารู้สึกคล้ายมีหนอนเดินอยู่ตามเนื้อตัวนึกอยากตายขึ้นมาเมื่อเห็นสีหน้าของลู่ชิงและเย่ชิวอินซิ่วก็รู้ตัวว่าเขาถูกพิษเย่ชิวนั่งลงข้างกายลู่ชิงมองนางหยอกล้ออินซิ่วเหมือนหยอกล้อแมวเผยยิ้มป้อนเหล้าให้เขา2 หยดลู่ชิงได้ยินนางก็สั่งให้เลยอินดึงผมของอินซิ่วจนใบหน้าแงนขึ้นทำตามคำสั่งของเย่ชิวทุกคำหยดเหล้าใส่ปากของอินซิ่ว2 หยดอินซิ่วปิดปากแน่นนึกอับอายเหลือทนกระทั่งไฝสีแดงเม็ดใหญ่บนคิ้วของเขาก็ยังเปล่งประกายสีแดงเผยความเกลี้ยกล่อมออกมาช่างขัดจากเวลาใกล้ตะวันตกดินลู่ชิงค่อยๆหยดยาฆ่าเชื้อลงไป2 หยดแต่กว่าจะหยดลงไปในปากนั้นใช้เวลาไม่เหมือนตอนดื่มเข้าไปรวดเดียวขณะนั้นลู่ชิงเห็นอินซิ่วใบหน้าแดงก่ำมีเส้นเลือดปูดโปนข้างขมับนี้ไม่ใช่อาการที่เกิดจากพิษแต่อินซิ่วพยายามข่มโทสะไม่ยอมเปิดปากไม่อยากแลบเลียหยดน้ำที่อยู่บนริมฝีปากลู่ชิงมองเขายื่นมือไปตบหน้าเขาเบาๆเป็นอย่างไรเหล้าของว่านเจี้ยนเฉิงรสชาติดีหรือไม่เหล้านี้ไม่อาจหาซื้อได้ในภาคกลางข้าไม่เก็บเงินเจ้าสักเหรียญถือเสียว่าพวกเราเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วลู่ชิงก็ตบเข้าที่หน้าของอินซิ่วอีกครั้งนี้แรงกว่าเก่าจนใบหน้าของเขามีรอยฝ่ามือสีแดงลู่ชิงเห็นหน้าอินซิ่วแล้วก็นึกอยากตบหน้าเขาอีกสักหลายครั้งคิดฝันว่าหากนางมีเรี่ยวแรงเหมือนหลิวเหยาแรงตบของนางอาจทำให้อินซิ่วกระอักเลือดแต่นางไม่มีเรี่ยวแรงมากขนาดนั้นและหากนางลงมือหนักมือของตนเองจะต้องเจ็บปวดอินซิ่วมีเลือดไหลที่มุมปากอาจเป็นเพราะฟันข้างในปากกระทบกับเนื้อต่อให้เขาปิดปากแน่นไม่อยากลิ้มรสเหล้าที่หยดลงบนริมฝีปากแต่เมื่อลู่ชิงตบเขาริมฝีปากเพเยอออกจากกันเล็กน้อยเขาก็ได้ลิ้มรสเหล้าลู่ชิงวางมือลงเฝ้ามองอินซิ่วแลบเลียริมฝีปากของตนเองสีหน้าคล้ายอยากลิ้มรสเหล้าอีกลู่ชิงเห็นเช่นนี้นางก็เผยยิ้มเย่ชิวบอกว่าหลังอินซิ่วได้รับพิษเขาจะยิ่งกระหายเหล้ายิ่งดื่มเข้าไปอาการคันก็ยิ่งมากขึ้นตามคืนนั้นทหารจำนวน300 คนของลู่ชิงตั้งกระโจมพักอยู่ข้างริมแม่น้ำไม่ห่างจากประตูเมืองที่ยู่หมิงชวนรับศึกอยู่สักเท่าไหร่พรุ่งนี้พวกเขาจะออกเดินทางแต่เช้าถึงที่นั่นในอีกครึ่งวันลู่ชิงเล่นกับอินซิ่วจนพอใจนางก็อาบน้ำพักผ่อนแต่เมื่อนางเคลิ้มหลับก็ได้ยินเสียงฝีเท้ามานางรีบลุกขึ้นวิ่งออกไปนอกกระโจมนางวิ่งออกไปไม่กี่ก้าวก็ถูกวงแขนแข็งแรงรวบเอาไว้พากลับเข้ามาในกระโจมหู้หยินของข้าถูกลอบโจมตีวันนี้บาดเจ็บหรือไม่ได้อยู่ในอ้อมกอดที่คุ้นเคยนางก็เงยหน้ามองยู่หมิงชวนเห็นเขาไม่ได้บาดเจ็บก็ดีใจมากอินซิ่วคนที่เคยลักพาตัวข้าไปเขาอยากทำเหมือนครั้งที่แล้วแต่กำลังคนไม่มากพอพวกเราจับเขาไว้ได้
ข้าใช้พิษที่พวกเราใช้กับรันจ้านมาลองใช้กับอินซิ่วแต่ข้ารู้สึกว่ายังไม่หายแค้นลู่ชิงยกยิ้มนั่นเป็นความจริงทรมานอินซิ่วไม่ได้รู้สึกถึงความสำเร็จอะไรได้พวกเรายึดครองกวนจงแล้วพวกเราก็จับเป็นหลิวเหยาให้หูหยินระบายความแค้นเล่นกับเขาได้ตามใจชอบถ้าหูหยินต้องการให้สามีทุบตีเขาจนกลายเป็นหัวหมูเหมือนกันเขาก้มหน้าถูไถกับดวงหน้าเล็กรีบอุ้มนางกลับมานอนบนฟูกเตรียมถอดชุดเกราะของตนเองแต่ไม่คิดว่าลู่ชิงจะหยุดเขาไว้ท่านว่าอะไรนะท่านจะทุบตีเขาให้เป็นหัวหมูเหมือนกันทำไมถึงใช้คำว่าเหมือนกันหรือท่านหมายความว่าตอนนั้นข้าเหมือนหัวหมูไม่ได้พบหน้าหูหยินหลายวันหูหยินก็จับผิดคำของสามีแล้วสงสัยว่าสามีไม่ได้ใส่ใจหูหยินเช่นนั้นให้สามีปรนนิบัติหูหยินจนพอใจเสียก่อนเดี๋ยวหูหยินอารมณ์ไม่ดีจะพานโกรธคนอื่นได้หญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่485ลู่ชิงอยากโต้เถียงแต่ปากจิ้มลิ้มของนางถูกปิดกำปั้นเล็กสองข้างระดมทุบหน้าอกของสามีชุดเกราะบนตัวของยู่หมิงชวนยังไม่ได้ถอดออกกำปั้นเล็กของลู่ชิงต้องเจ็บปวดแล้วยู่หมิงชวนจู่โจมบริเวณที่ลู่ชิงอ่อนไหวที่สุดแม่นยำนักหลังจากนั้นไม่นานกำปั้นเล็กคลายออกช่วยยู่หมิงชวนถอดชุดเกราะอีกใจก็คิดว่าพวกเขาทำเช่นนี้เหมาะสมหรือไม่ลู่ชิงถูกสามีปรนนิบัติจนพอใจนางก็ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจอีกความจริงนางคิดถึงยู่หมิงชวนมากอาวุธสำคัญของพวกเขายังเดินทางไปไม่ถึงทัพหลักนางเกรงว่าทหารว่านเจี้ยนเฉิงจะต้องบาดเจ็บไม่น้อยทว่าเมื่อนางเห็นยู่หมิงชวนมาปรากฏตัวตรงหน้าไม่ได้บาดเจ็บอะไรนางก็ดีใจมากแล้วที่รักหูเหยียนฉือเป็นอย่างไรเขาจัดการได้ง่ายหรือไม่ลู่ชิงอยู่ในอ้อมแขนของสามีตอนนี้อากาศเย็นมากหลายวันที่ผ่านมานางไม่อาจข่มตาหลับสนิทแต่เมื่อมาอยู่ใกล้เตาผิงที่มีชีวิตของนางก็รู้สึกสบายใจนักยู่หมิงชวนห่อตัวพวกเขาไว้ใต้ผ้าห่มไม่เหลือช่องว่างระหว่างกันก่อนหน้านี้กองทัพของหูเหยียนฉือและกองทัพของพวกเราก็แทบไม่ต่างกันแต่เวลานี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้นอีกเพราะข้ามีหูหยินแล้วยู่หมิงชวนก้มหน้าจรดหน้าผากแนบกับหน้าผากของลู่ชิงต่อให้ในกระโจมมืดสนิทแต่นางก็เห็นว่าเขากำลังยิ้มแล้วท่านวางแผนการรบไว้อย่างไรลู่ชิงอดหัวเราะไม่ได้ถ้าเป็นการศึกที่เอาชนะได้ง่ายนั่นหมายความว่าพวกเขาจะสูญเสียทหารน้อยลงซึ่งถือเป็นเรื่องดีหู้หยินอยากไปอยู่ทัพหน้าเพื่อดูว่าสามีรบอย่างไรใช่ลู่ชิงเคยเห็นยู่หมิงชวนและเฉินอันรบกันเวลานั้นเพื่อปกป้องเมืองผิงเซียงความจริงการศึกครั้งนั้นไม่ได้ยกทัพปะทะกันจริงจังใจจริงลู่ชิงอยากมีประสบการณ์การทำศึกด้วยตนเองได้ติดตามอยู่ข้างหลังข้าครั้งนี้ข้าจะปกป้องหูหยินด้วยตนเองยู่หมิงชวนดูดเลียติ่งหูขาวของลู่ชิงดีลู่ชิงกัดเขาตอบหลังจากนั้นพวกเขาก็พลอยหลับไปด้วยกันวันถัดมายู่หมิงชวนและขบวนเสบียงก็เดินทางถึงประตูเมืองของเหยาอี้จงใกล้กับด่านต้าซานกวานประตูด่านสำคัญของกวนจงซึ่งเป็นสถานที่ที่เหยาอี้เชิงเคยแต่งทัพมารอรับยู่หมิงชวนและลู่ชิงคราก่อนประตูด่านแห่งนี้อยู่ระหว่างสองหุบเขาทอดตัวยาวราว10 ลี้ไปทางเหนือมีแม่น้ำสายรองแยกมาจากแม่น้ำเว่ยซึ่งถือเป็นช่องทางธรรมชาติมีเส้นทางลัดไปยังด่านต้าซานกวานที่สั้นที่สุดถ้าพวกเขาใช้เส้นทางอื่นเดินทัพทหารอาจโดนโจมตีได้ง่ายมีเพียงปัญหาเดียวตอนนี้คือประตูเมืองไม่ได้สูงนักไม่อำนวยความสะดวกได้เต็มที่ถูกหูเหยียนฉือโจมตีเมื่อหลายวันก่อนประตูเมืองบางส่วนเสียหาย
โชคดีกองทัพของยู่หมิงชวนมาถึงทันเวลาป้องกันประตูเมืองแห่งนี้ไว้ได้ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากด่านต้าซานกวานไม่ถึง4 ลี้ทำพวกของเหยาอี้จงตื่นตันใจนักป้อมปราการที่นี่ไม่ได้ใหญ่นักไม่ได้สูงไปกว่าประตูเมืองของเมืองผิงเซียงหลังยู่หมิงชวนนำขบวนเสบียงมาถึงตอนบ่ายวันเดียวกันเขาก็นำลู่ชิงไปยืนบนกำแพงเมืองลู่ชิงยกกล้อง2 ทางไกลขึ้นมาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกห่างออกไป5 ลี้นางเห็นธงสะบัดมีสัญลักษณ์ของราชวงศ์และแซ่หูเหยียนเขียนอยู่บนธงทหารและม้าศึกตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นักที่รักพวกเขาตั้งทัพใกล้พวกเรานักหูเหยียนฉือไม่กลัวว่าพวกเราจะโจมตีลู่ชิงแปลกใจนับรวมกับทหารของเหลียงโจวที่มาถึงแล้วตอนนี้ว่านเจี้ยนเฉิงและพันธมิตรมีกำลังทหารถึง100,000 นายแต่กองทัพของหูเหยียนฉือตั้งกระโจมอยู่ระหว่างทางถ้าฝ่ายของยู่หมิงชวนคิดโจมตีกองทัพของหูเหยียนฉือจะไม่อาจต้านทานได้หูหยินเจ้าดูใกล้ๆเจ้าดูใกล้ๆว่าใครอยู่ห่างออกไปเพียง5 ลี้ยู่หมิงชวนเสยยิ้มลู่ชิงจึงยกกล้อง2 ทางไกลอีกครั้งเวลานี้นางไม่เห็นธงรบเหล่านั้นสะบัดอยู่ท่ามกลางสายลมอีกแต่คนที่อยู่ภายใต้ธงเหล่านั้นต่างหากพวกเขาเป็นชาวฮั่นชาวบ้านสวมเสื้อผ้าฉีกขาดพวกเขาไม่มีกระทั่งเกราะหนังสวมใส่อาวุธในมือไม่ดีไปกว่าคราดเสียมดาบหักและไม้พลองไกลออกไปกว่านี้ลู่ชิงมองเห็นสีหน้าของพวกเขาไม่ชัดบางทีพวกเขาอาจย่ำแย่ไม่ต่างกันนี้เป็นชาวบ้านดั้งเดิมที่อยู่ในกวนจงหรือพวกเขาเป็นชายชะกันที่เหลืออยู่มือถือกล้อง2 ทางไกลค้างไว้มือเล็กบีบกล้องแน่นจนเห็นข้อนิ้วขาวลู่ชิงเข้าใจความหมายของยู่หมิงชวนแล้วหูเหยียนฉือใช้ชาวฮั่นเป็นโล่กำบังถ้าพวกเขาบุกโจมตีชาวฮั่นพวกนั้นจะไม่ต่างจากเนื้อวางรอบนเขียงภรรยาและบุตรรวมถึงบิดามารดาของพวกเขาถูกหลิวเหยาจับไว้เป็นตัวประกันบ้างถูกสังหารมาทำเป็นอาหารเลี้ยงทหารชาวซิยงหนูแต่สิ่งที่โชคดีนั้นคือพวกเขาไม่ต้องกินอาหารที่ชาวสยงหนูนำมาเลี้ยงซึ่งล้วนเป็นเลือดเนื้อของคนที่พวกเขารักยังได้ยินมาว่าพวกเขากินธัญพืชและหมั่นโถบางคนกินธัญพืชดิบเพื่อประทังชีพแทบไม่เคยอิ่มท้องสักวันในเมืองว่านเจี้ยนเฉิงไม่มีใครกินธัญพืชดิบเพราะอาหารเหล่านั้นถูกนำไปเป็นอาหารม้าจะมีคนลอบโจมตีพวกเขาคืนนี้ข้าจะให้จูเฟยนำของขวัญไปมอบให้หูเหยียนฉือยู่หมิงชวนจูงมือลู่ชิงเดินลงมาจากป้อมปราการทำไมหูเหยียนฉือไม่เป็นฝ่ายโจมตีพวกเราก่อนไม่ใช่เขานำทหารมาที่นี่50,000 นายหรอกหรือลู่ชิงถามเขากำลังรอทัพเสริมมาช่วยที่นี่ด่านต้าซานกวานคนของพวกเรากระจายไปทั่วนับรวมแล้วมีม้าศึก100,000 นายถ้าปะทะกันจริงจะมีทหารเพียง50,000 นายที่เข้าร่วมต่อสู้ได้ขอเพียงกองทัพของพวกเราล่วงผ่านเข้าไปในเขตกวนจงสำเร็จพวกเราจะสามารถใช้กำลังทหารที่มีทั้งหมดหูเหยียนฉือรู้ความจริงข้อนี้ดีเขาจึงถ่วงเวลาเพื่อรอทัพเสริมที่จะมาถึงคิดกำราบพวกเราไล่จากฝั่งตะวันออกไปยังฝั่งตะวันตกเป็นความคิดที่ดีลู่ชิงกัดฟันกรอดนางจะรอให้ถึงวันนั้นให้ชาวสยงหนูเหล่านั้นลิ้มรสว่าทหารว่านเจี้ยนเฉิงมีความสามารถแค่ไหนพลบค่ำลู่ชิงได้พบชุยจิงและคนอื่นๆคุณชายชุยผู้นี้ดูผ่อนคลายเขาเดินสายอาดไปสำรวจที่นั่นและที่นี่ลู่ชิงได้ยินจากหวินลั่วว่าชุยจิงใช้เวลาตลอดบ่ายในฝ่ายเสบียงของพวกเขาให้ความสนใจกับอาวุธของว่านเจี้ยนเฉิงนักแน่นอนว่าชุยจิงมองไฟสวรรค์ห่อผ้าสายฟ้าและระเบิดที่ลู่ชิงเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็คงไม่เข้าใจมากนักแต่เขาถอนหายใจและคิดว่าว่านเจี้ยนเฉิงร่ำรวยมหาศาลทหารใช้ขวดแก้วที่มีราคาแพงมาบรรจุของเหลวเหล่านี้ช่างสิ้นเปลืองนักถูกต้องช่างสิ้นเปลืองแต่เศษแก้วที่แตกกระจายจะให้ผลลัพธ์ดีกว่าเศษดินเผา
หรือกระเบื้องเคลือบลู่ชิงหาวัตถุดิบมาทำแก้วได้ง่ายกว่ามีเพียงไฟสวรรค์ที่มีมูลค่าและต้องถนอมเอาไว้สุดท้ายแล้วว่านเจี้ยนเฉิงสามารถทำออกมาได้ในปริมาณน้อยหานผูรู้เกี่ยวกับว่านเจี้ยนเฉิงน้อยมากยกเว้นไฟสวรรค์เขาเองก็สงสัยใคร่รู้ในไฟสวรรค์แต่ไม่มีใครอธิบายให้เขาฟังเขาได้แต่รอให้กองทัพทั้งสองฝ่ายปะทะกันแล้วเขาจะได้เห็นทหารว่านเจี้ยนเฉิงใช้งานไฟสวรรค์อย่างไรคืนนั้นทุกคนผู้มีตำแหน่งในกองทัพมารวมตัวกันในกระโจมทหารทานอาหารเย็นเรียบง่ายเหยาอี้จงยังรั้งอยู่ในอู่เหมยมีเพียงเหยาอี้เชิงที่นำทหารมาที่นี่ตอนนี้ตำแหน่งของเหยาอี้เชิงสูงกว่าแต่ก่อนในสายตาของทหารชาวเฉียงคล้ายว่าเขาจะได้สืบทอดตำแหน่งรัชทายาทปรากฏว่าเมื่อเหยาอี้เชิงมาอยู่ต่อหน้ายู่หมิงชวนถึงฐานะของเขาจะสูงกว่าเขาจะกลายเป็นน้องชายตัวน้อยทันทีสีหน้าของหลีเหลียงหนักแน่นสีหน้าของหานผูดูใจดีสีหน้าของคุณชัยชุยดูนุ่มนวลยู่หมิงชวนและลู่ชิงยังดูแข็งแกร่งและลึกลับเหมือนเดิมทำเหยาอี้เชิงเหมือนหนุ่มน้อยไร้เดียงสาโชคดีที่ไม่มีใครหัวเราะเขาสุดท้ายแล้วเขายังถือเป็นตัวแทนของชาวเฉียงที่นี่ฐานะไม่อาจมองข้ามหลังอาหารเย็นทุกคนร่วมหารือว่าจะสังหารหูเหยียนฉืออย่างไรก่อนกองทัพเสริมของชาวซยงหนูจะมาถึงแต่ละคนแนะนำและให้ความเห็นมากมายทว่ายู่หมิงชวนปฏิเสธทั้งหมดคำขอของเขานั่นคือปล่อยให้ว่านเจี้ยนเฉิงพยายามก่อนหากพวกเขาไม่อาจต้านทัพชาวซยงหนูแล้วจะใช้วิธีของเหล่าพันธมิตรได้ยินยู่หมิงชวนพูดเช่นนี้ทุกคนก็ไม่มีความเห็นเป็นอื่นอีกทั้งพวกเขาอยากเห็นสิ่งที่ลู่ชิงนำมาที่นี่และแล้วเหล่าพันธมิตรและทหารก็สมปรารถนาช่วงยามอินค่ายทหารของหูเหยียนฉือเกิดไฟไหม้เสบียงไม่ได้ถูกเผาแต่ม้าและทหารถูกวางเพลิงคนที่ถูกเผาเหล่านี้ไม่ใช่ชาวฮั่นที่เป็นเกราะมนุษย์แต่เป็นทหารม้าชาวซยงหนูพวกเขาตั้งกระโจมพักแยกห่างออกไปเล็กน้อยไฟไหม้ครั้งนี้ประหลาดเกินไปทหารชาวซยงหนูไม่อาจดับเพลิงด้วยน้ำกระทั่งม้าก็ยังแตกตื่นวิ่งออกจากค่ายนับพันตัวทหารในหน่วยเสบียงชาวซยงหนูโกลาหลทหารม้าชาวซยงหนูนับพันวิ่งกระจายออกมาจับม้าตื่นของพวกเขากลับไปความยุ่งเหยิงเกิดขึ้นไปทั่วเป็นฝีมือของจูเฟยที่โยนขวดไฟสวรรค์ไปยังหลายจุดในค่ายทหารที่พวกเขาผูกม้าเอาไว้เขาลงมือสำเร็จแล้วก็แยกย้ายไปรวดเร็วไม่ได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้แต่ทหารว่านเจี้ยนเฉิงกลับไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้หูเหยียนฉือโมโหเขานำทหารม้าวิ่งมาถึงหน้าประตูเมืองยู่หมิงชวนนำลู่ชิงออกมายืนอยู่บนป้อมปราการพวกเขามองกองทัพที่มาหยุดยืนห่างออกไปสีหน้าพึงพอใจนักเขาได้ยินเสียงฝีเท้าม้าเข้ามาใกล้ยู่หมิงชวนคนสารเลวหน้าไม่อายเจ้ากล้าใช้ไฟปีศาจมาเผาม้าของข้าขอท้าเจ้าลงมาสู้กันตัวต่อตัวถ้าเจ้าไม่กล้าข้าจะถือว่าเจ้าขี้ขลาดหูเหยียนฉือร้องตะโกนอยู่ไกลๆแต่ยู่หมิงชวนได้ยินเพียงแผ่วเบาเวลานี้เครื่องขยายเสียงเป็นสิ่งสำคัญต้องมอบหน้าที่นี้ให้ฮั่วจิงแล้วฮั่วจิงกลับมาเป็นทหารรับใช้อยู่ข้างกายยู่หมิงชวนเขาถือเป็นทหารที่ออกรบเคียงข้างยู่หมิงชวนนานกว่านายทหารคนอื่นหูเหยียนฉือสุนัขสยงหนูเจ้ากล้ามายั่วยุพวกเราถึงหน้าประตูเมืองกลางดึกเช่นนี้ทำไมไม่กล้าเข้ามาใกล้อีกให้ปู่เห็นหน้าเจ้าชัดๆแต่หูเหยียนฉือเกรงจะตกหลุมพรางของศัตรูจึงรั้งอยู่ห่างออกไปทหารบนกำแพงเมืองมองเห็นเงาร่างของหูเหยียนฉือเพียงรำไรเขายังยั่วยุยู่หมิงชวนให้ออกมาสู้ด้วยกันน่าเสียดายเสียงท้าทายของเขาเบานักฮั่วจิงมีเครื่องขยายเสียงหูเหยียนฉือจึงได้ยินชัดเจนเหมือนฮั่วจิงมาตะโกนอยู่ตรงหน้าพวกเขาเวทมนต์ยู่หมิงชวนใช้เวทมนต์คาถาโจมตีเขาหูเหยียนฉือควบม้านำทหารของเขามายืนตรงนี้เขาขุ่นแค้นนัก
ในตาสีเหลืองปนดำดวงตาเรียวเหมือนแมวเปล่งประกายในยามค่ำคืนเขาได้ยินมาว่าสตรีข้างกายยู่หมิงชวนเป็นปีศาจมีอำนาจมากนางฟื้นคืนชีพด้วยตนเองอินซิ่วและพวกไปลอบสังหารนางเมื่อวานไม่มีใครรอดชีวิตกลับมาพวกเขาอาจถูกนางฆ่าตายแล้วและตอนนี้หน้าประตูเมืองร่างสูงนั้นจะต้องเป็นยู่หมิงชวนและสตรีข้างกายเขาคือนางปีศาจหูเย็นชืออยากเข้าไปใกล้แต่เขาลังเลจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงของอีกฝ่ายหูเย็นชือไร้ความสามารถดื้อดึงอยากสู้กับคนแต่ไม่กล้าสู้หน้าขี้ขลาดเหมือนหนูตาก็เหมือนหนูพูดท้าทายแต่ไม่กล้าสู้กลับไปสู้กับย่าของเจ้าเธอคำสบทตามมาทหารสยุงหนูกลุ่มใหญ่ได้ยินหัวจริงใบหน้าพลันหมองคล้ำแต่มีบางคนฟังภาษาฮั่นไม่รู้เรื่องพวกเขาคาดเดาจากน้ำเสียงคล้ายแม่ทัพของพวกเขากำลังถูกอีกฝ่ายกลด่าเวลานี้ทหารชาวสยงหนูเริ่มกลด่าแต่เสียงดังไปไม่ถึงกำแพงเมืองมีบางคนเริ่มกังวลถกเถียงกันด้วยภาษาสยงหนูหัวจริงและคนอื่นๆไม่เข้าใจแล้วพวกเขากลด่าด้วยภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่องเพื่ออะไรเล่าตาของหูเยียนชือเปลี่ยนเป็นสว่างวาบเขาฉวยคันธนูและศรใหญ่จากข้างหลังน้าวสายเบนปลายแหลมไปทางประตูเมืองกระตุกสีข้างม้าเข้าไปใกล้อีกทหารม้านายอื่นเห็นแม่ทัพของพวกเขาพุ่งไปข้างหน้าก็รีบตามไปไม่นานพวกเขาก็มาประจันหน้ากันอยู่ใกล้ประตูเมืองเวลานี้หูเยียนฉือไม่ล่าช้าอีกเขาปล่อยธนูออกไปหาลู่ชิงลู่ชิงไม่กระพริบตาสักนิดนางเหลือบมองยู่หมิงชวนมีดาบโม่สีดำสนิทยกขึ้นมาสกัดธนูดอกนั้นไว้ก้านธนูแยกออกจากกันเป็นสองซีกลดกำลังของธนูลงไปได้มากลอยมาตกลงจากขอบกำแพงเมื่อหูเยียนฉือเห็นธนูเพียงดอกเดียวไม่อาจทำร้ายลู่ชิงได้ก็ปล่อยธนูอีกหลายดอกแต่ธนูทุกดอกถูกมีดดาบโม่ผ่าออกเป็นสองซีกอย่างง่ายดายนางปีศาจลู่ชิงไม่ได้หวาดกลัวสักนิดนางยิ้มเยาะให้เขาสตรีไม่ได้งดงามมากนักแต่นางรั้งอยู่ข้างกายยู่หมิงชวนได้เพราะเวทมนต์ของนางหูเยียนชือขบคิดว่าหน้าตาของยู่หมิงชวนในสายตาของบุรุษชาวซยงหนูถือว่ายู่หมิงชวนมีหน้าตาหล่อเหลาโดยเฉพาะร่างที่สูงกว่าชาวฮั่นทั่วไปชาวซยงหนูยิ่งถือเป็นบุรุษหล่อเหลาที่หาได้ยากส่วนลู่ชิงนางปีศาจเป็นสตรีก็ไม่ใช่บุรุษก็ไม่เชิงแล้วยู่หมิงชวนหลงรักนางได้อย่างไรคณะหูเยียนฉือเยาะเย้ยว่าลู่ชิงหน้าตาน่าเกลียดเขายิงธนูใส่นางอีกลู่ชิงเห็นการกระทำของหูเยียนฉือแล้วนางโบกมือให้หัวจริงผลักเครื่องดีดขนาดเล็กออกมาบนกำแพงเมืองเขาวางห่อผ้าสายฟ้าไว้แล้วจุดไฟที่เชือกยิงออกไประยะทางถูกคำนวณไว้แล้วเพียงปรับทิศทางให้เหมาะสมถ้าห่อสายฟ้าไม่ถูกทหารสยงหนูแต่ดันไปถูกม้าศึกแทนก็อย่าเรียกเขาแซ่หัวหูเยียนฉือเห็นอะไรบางอย่างถูกยิงออกมาจากกำแพงเมืองประกายไฟวิบวับติดมากับสิ่งนั้นด้วยเขาก็คิดถึงไฟปีศาจที่ลุกติดอยู่ในค่ายทหารก่อนหน้าแต่เมื่อห่อผ้าสายฟ้าลอยมาตกลงบนพื้นไม่ระเบิดแต่ไฟยังลามกินเชือกเส้นยาวนั้นด้วยสัญชาตญาณหูเยียนฉือและทหารสยงหนูคิดว่าของสิ่งนี้ไม่น่าจะใช่ของดีจะต้องเป็นนางปีศาจร่ายคาถาใส่พวกเขาหูเยียนฉือไม่ได้ยิงธนูอีกเขาสะกิดท้องม้าควบหนีจากห่อผ้าดังกล่าวทันทีเขาวิ่งห่างออกไปไม่กี่ชือเกิดเสียงดังตูมจากด้านหลังหูเยียนฉือรู้สึกได้ถึงแรงอัดกระแทกส่งให้เขากระเด็นตกจากหลังม้าไม่อาจควบคุมตนเองได้ร่างกลิ้งหมุนหลายตลบอยู่บนพื้นเสียงดังจนหูของเขาดับรู้สึกสับสนมึนงงจนไม่ได้ยินเสียงตะโกนรอบตัวหันไปมองข้างหลังหูเยียนฉือเห็นนางปีศาจบนกำแพงเมืองเสยะยิ้มให้เขาคล้ายปีศาจที่ขึ้นมาจากนรกที่หลงจีนบรรยายเอาไว้ไม่มีผิดย่ำแย่แล้ว
ของสิ่งนี้ถูกยิงออกมามีพิษสงไม่น้อย หูเยียนชือไม่สนใจจะยั่วยุยู่หมิงชัวและลู่ชิงอีก เขาวิ่งหนีจากหน้าประตูเมือง แต่แล้วก็ต้องล้มลง โชคดี ทหารชาวสยงหนูเข้ามาดึงให้เขาลุกขึ้น พากลับไปยังค่ายทหารของพวกเขามิเช่นนั้นร่างกายของพวกเขาคงถูกฉีกเป็นชิ้นๆด้วยเวทมนต์ของนางปีศาจใช่หูเหยียนชือเห็นทหารม้ามากมายและม้าศึกถูกแรงอัดกระแทกต่อหน้าต่อตาเศษเนื้อและเลือดสาดกระเซ็นมาต้องใบหน้าและเสื้อผ้าของเขาหูเหยียนชือกินเนื้อมนุษย์มาหลายครั้งเห็นซากศพในสนามรบมาก็มากแต่เมื่อเขาได้มาเห็นเลือดเนื้อของมนุษย์ถูกฉีกขาดเป็นชิ้นๆเช่นนี้เขาก็นึกอยากอาเจียนอย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องของพวกเรานะ